แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้นะครับมากกว่านี้มากกว่านี้ใช่แล้วปากอะไรเหรอฮะปากหวานปากหวานใช่ปากจัดปากหวานแล้วมีปากอะไรอีกไหมไม่หรอกครับก็ปากหวานนะจะลองชิมดูไหมล่ะนี่ฮะผมมีปากกาด้วยนะนี่จะชิมได้ไงล่ะฮะปากกับปากนั้นจะชิมได้ไงมันชิมไม่ได้อ๋อไม่ได้หรอครับเราพูดเลยนะที่พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องพูดกับคนอื่นบ่อยแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยผู้ชายผิดทะเลไม่หรอกครับไม่ค่อยได้พูดแบบนี้กับใครหรอกส่วนมากก็จะพูดแบบนี้กับคนสวยเท่านั้นแหละว้าวจีบมาไปแล้วจีบโอ้ยจีบโอ้ยจีบไม่รู้ตัวฮ่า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 แค่คำว่าขอโทษคำเดียวน่ะคุณพูดไม่เป็นหรือยังไงอ๋อแต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากพูดไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็หลีกทางไปสักกลับแล้วนะจะรีบไปไหนเล่าก็คุณรับคำขอโทษของผมหรือเปล่าถึงผมอาจจะหยอดเก่งเพราะว่าหยอดนมครกไงจะลองทานดูไหมฉันไม่ทานหรอกฉันทานไม่เป็นไม่อยากกินด้วยจะถามไงว่าอยากกินนมครกหรือว่าอยากกินคนหยอดเอาไม่ได้หยอดธรรมดานะหยอดอะไรอีกหยอดให้กากอุ้ยหยอดให้กากอยากให้กอดอุ้ยหนูจะพูดอะไรแล้วเนี่ยอย่าเขินดิคะไม่ผมก็แค่อยากจะขอโทษมีนมครกแล้วไปทางไข่นกกระทามั้งมีไหมมีไหมหิวเนี่ยไม่มีเหรอไม่มีเตรียมแค่นี้นี่ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเธอนะต้องการอะไรอีกนะฮะผมบอกตามตรงเลยยังไม่รู้ชื่อคุณผู้หญิงเลยคุณมีชื่อว่าอะไรล่ะครับฉันมีชื่อว่านันทวดีนันทวดีใช่จอมขวัญพี่จะเด็ดไม่ใช่เออเหรอผมชื่อว่านางสิมันนี่ใช่แล้วค่ะเพื่อนผมมีชื่อว่านางสิเปลือกอย่าพูดไงถือเฉยเฉยอ๋อคุณนันทวดีคือผมบอกตามตรงเลยนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจผมต้องขอโทษด้วยใจจริงๆเลยแต่ว่าเจอครั้งแรกเนี่ยไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนสวยเท่ากับคุณนันทวดีมาก่อนเลยพอดีว่าเจอครั้งแรกก็ชอบแล้วชอบใช่แค่ชอบเหรอก็ทั้งชอบแล้วก็รักเลยอ่ะแต่ว่ากลัวจะไม่เชื่อไงเพราะว่าเพิ่งเจอกันบอกว่ารักอย่างนั้นเหรอใช่นี่ถามจริงเหรอนะว่ามีฝีมือหรือเปล่าเหรอฮะอ๋อฝีมือใช่งานบ้านงานเรือนเนี่ยสบายมากเลยครับทั้งกับข้าวกับปลานะสามเวลาหลังอาหารเต็มที่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือแบบนั้นใช่หมายถึงว่าฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนมีไหมมีหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยสบายมากเลยครับผมเนี่ยทั้งเพลงดาบเพลงทวนฝึกมาดีมากเลยเชื่อหรือเปล่าฉันไม่เชื่อหรอกนะเพราะว่าฉันไม่ได้เห็นกับตาตัวเองนี่ถ้าว่าเธอเนี่ยอยากให้ฉันเชื่องั้นเราก็มาประลองฝีมือกันไหมมาประลองฝีมือกันใช่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าหากว่าดังสีมันชนะนันทวดีล่ะแบบนี้จะได้อะไรเป็นรางวัลตอบแทนหรือเปล่าก็ถ้าเธอชนะฉันก็จะลองให้โอกาสดูก็ได้กูว่าชอบกูว่าชอบอะไรนะคะก็ประลองฝีมือเฉยไงไม่เป็นไรเขามีความต่อรองทุกคนช่วยเป็นพยานด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาประลองฝีมือกันก็ได้ตามคำท้าของนันทวดีเลยแต่ถ้าหากว่าเรารังสิมันเป็นผู้ชนะก็ต้องรับรักเราก็แล้วกันห้ามโกหกนะห้ามบิดพลิ้วด้วยหรือเปล่าฉันไม่โกหกอยู่แล้วพูดคำไหนคำนั้นพ่อดาวไม่คืนคำอยู่แล้วเดี๋ยวจะได้มีแฟนแล้วเนี่ยไหนถ้าเกิดชนะใครชนะนะถ้าเกิดว่าน้องชนะไงทะเลชนะจะได้เป็นแฟนเขาหรอเป็นกำลังใจให้เลยนะเราจะให้โอกาสให้คบหาดูใจกันงั้นสู้ผมไม่ได้สู้ยื่นให้คุณทำไมให้เขาด้วยเห็นไหมล่ะหยอดดีๆแค่นี้ก็ได้แฟนแล้วนี่พวกอะไรอยู่นะสู้นะไม่เข้าหนิ
ไม่ต้องอ่อนข้อให้หรอกนะเพราะว่าฉันแก่อยู่แล้วก็เต็มที่เลยนะแน่นอนไม่ได้เขาหนีไม่ได้หรอกเป็นเขาแก่โดนแน่โดนอะไรก็นี่ไงแพ้แน่ก็แพ้แล้วไงแพ้แล้วไงเด็กคนแพ้ต้องโดนอะไรนะคนแพ้ก็ปล่อยเฉยก็ได้นี่คนแพ้เดี๋ยวจะโดนปุ่งคนแพ้ก็ต้องโดนนี่เลยโดนอะไรโดนของแพ้